หญิงสาวผู้สาบานว่าจะปิดวาจาต่อหน้าชายทุกคนในใต้ล่าต้องมาเผชิญหน้ากับนักเล่านิทานที่ไม่ได้มาเพื่อเกี้ยวพาราสีแต่มาเพื่อยั่วยุด้วยเรื่องเล่าที่นางไม่อาจทนฟังนิทานเรื่องนั้นคืออะไรและทำไมชายคนนี้ถึงรู้วิธีที่จะทำให้นางใบ้ยอมเปิดปากกรีดร้องออกมาได้มาร่วมลุ้นไปกับนางใบ้กับชายเล่านิทานกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณนครใหญ่ที่รุ่งเรืองและคึกคักไปด้วยผู้คนมีคฤหาสน์หลังงามสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองเจ้าของคฤหาสน์นี้คือท่านเศรษฐีผู้มั่งคั่งว่ากันว่าทรัพย์สมบัติของท่านนั้นใช้ทั้งชาติก็ไม่มีวันหมดแต่ทว่าสมบัติล้ำค่าที่สุดที่ท่านเศรษฐีหวงแหนยิ่งกว่ากองเงินกองทองกลับไม่ใช่แก้วแหวนเงินตราแต่เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวที่มีนามว่านางรำเพยนางรำเพยนั้นขึ้นชื่อลือชาเรื่องความงดงามราวกับนางฟ้าจำแรงผิวพรรณผุดผ่องนวลเยาว์ดวงตากลมโตสุกสกาวราวกับดวงดาวในคืนเดือนเพ็ญใครได้พบเห็นเป็นต้องตะลึงในความงามจนมีคำกล่าวว่าแม้นางเดินผ่านสวนดอกไม้ที่ว่าสวยยังต้องอายบิดหน้าหนีแต่ทว่าภายใต้ความงามที่สมบูรณ์แบบนั้นกลับซ่อนความประหลาดลึกลับนางรำเพยไม่ได้เป็นใบ้มาแต่กำเนิดนางช่างเจรจาพาทีเสียงหวานใสปานระฆังแก้วนางจะหัวเราะพูดคุยกับท่านเศรษฐีนีผู้เป็นแม่หรือกับเหล่าบ่าวไพร่ที่เป็นผู้หญิงได้เป็นปกติแต่ทว่าเรื่องราวมันกลับตาลปัตรทันทีที่มีผู้ชายเข้ามาในคันลองสายตาไม่ว่าชายผู้นั้นจะเป็นบ่าวในเรือนคนสวนหรือแม้แต่แขกเรือผู้มีเกียรติทันทีที่นางเห็นบุรุษเพศริมฝีปากที่เคยแย้มยิ้มจะหุบฉับลงทันทีร่างกายจะนิ่งสนิทและแววตาจะแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาราวกับรูปปั้นหินที่ไร้ชีวิตจิตใจความแปลกประหลาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนนอกเท่านั้นแม้แต่ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อแท้ๆก็ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมนี้พ้นย้อนกลับไปเมื่อครั้งนางยังเป็นเด็กตัวเล็กๆท่านเศรษฐีพยายามจะอุ้มลูกพยายามเรียกชื่อรำเพยลูกพ่อด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นที่สุดหวังเพียงจะได้ยินเสียงลูกขานรับคำว่าพ่อจ๋าสักครั้งแต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมามีเพียงความเงียบงันเด็กหญิงรำเพยทำได้เพียงจ้องมองหน้าพ่อด้วยแววตาที่ว่างเปล่าทว่าล้นไปด้วยหยาดน้ำตาที่คลอเบ้ามันไม่ใช่สายตาของความเกลียดชังแต่มันดูเหมือนความเจ็บปวดรวดร้าวที่ฝังลึกจนเกินกว่าเด็กตัวเล็กๆจะเข้าใจได้ท่านเศรษฐีและภรรยาต่างทุกข์ใจแสนสาหัสเงินทองที่มีล้นฟ้าถูกนำมาใช้จ้างหมอยาฝีมือดีจ้างหมอผีและเกจิอาจารย์ดังทั่วสารทิศมาทำพิธีปัดเป่าเพราะคิดว่าลูกสาวป่วยทางจิตหรือไม่ก็อาจจะโดนของดีเข้าตัวแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรนางรำเพยก็ยังคงปิดปากเงียบสนิทเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อความเงียบของลูกเปรียบเสมือนมีดกรีดแทงใจคนเป็นพ่อวันแล้ววันเล่าจนบ้านที่เคยใหญ่โตโอ้อากลับเงียบเหงาวังเวงราวกับป่าช้าวันเวลาล่วงเลยผ่านไปนางรำเพยเติบโตเป็นสาวแต่กำแพงแห่งความเงียบงันกลับยิ่งก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งท่านเศรษฐีไม่อาจทนเห็นลูกสาวขังตัวเองอยู่ในโลกไร้เสียงได้อีกต่อไปท่านทุบกำปั้นลงบนโต๊ะไม้สักเสียงดังสนั่นแววตาที่เคยสิ้นหวังกลับลุกโชนด้วยความมุ่งมั่นท่านตัดสินใจแล้วว่าจะทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดสิ่งที่จะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งพระนครทั้งหมดนี้เพื่อแลกกับเสียงลูกสาวเพียงคำเดียวรุ่งเช้าของวันใหม่ความเงียบสงบหน้าเรือนเศรษฐีถูกทำลายลงด้วยเสียงตอกตะปูไปทั่วคุ้งน้ำบ่าวไพร่ชายชะกันนับ10 คนช่วยกันแบกป้ายประกาศไม้สักขนาดมหึมาลงรักปิดทองอร่ามตามาติดตั้งไว้ที่หน้าประตูรั้วคฤหาสน์อันใหญ่โตพร้อมกับส่งม้าเร็วตระเวนแจ้งข่าวไปทั่วทุกตรอกซอกซอยในพระนครเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครพลาดข่าวสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นราชาได้ในชั่วข้ามคืน
ข้อความในประกาศนั้นเขียนด้วยตัวอักษรวิจิตรบรรจงแต่เนื้อความกลับร้อนแรงที่พร้อมจะเผาไหม้หัวใจชายหนุ่มทุกคนที่ได้อ่านประกาศสำคัญไม่เลือกชั้นวรรณะชายใดที่สามารถทำให้นางรำเพยบุตรสาวของข้าเอื้อนเอ่ยวาจาโต้ตอบได้แม้เพียงคำเดียวข้าพเจ้าขอมอบทรัพย์สมบัติให้กึ่งหนึ่งและพร้อมจะจัดงานวิวาห์ยกนางรำเพยให้เป็นภรรยาคู่ชีวิตทันทีเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลกข่าวประกาศหาคู่ด้วยเงื่อนไขสุดพิสดารนี้ก็แพร่สะพัดออกไปรวดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งในหน้าแล้งจากปากต่อปากจากตลาดสดสู่ในรั้วในวังเหล่าชายหนุ่มน้อยใหญ่ทั่วทั้งเมืองต่างพากันหูผึ่งเมื่อนึกถึงกองเงินกองทองมหาศาลและความงามของนางรำเพยต่างรีบกุลีกุจอขัดสีฉวีวันแต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมคำหวานและมุกตลกที่คิดว่าเด็ดที่สุดเพื่อมุ่งหน้าสู่คฤหาสน์เศรษฐีหน้าประตูรั้วเศรษฐีเวลานี้จึงคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนที่เบียดเสียดเยียดยัดราวกับหนอนกระดึบจนฝุ่นตลบอบอวนต่างคนต่างพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมจนล้นอกพอขาหนุ่มผู้ร่ำรวยตบถุงเงินข้างเอวเสียงดังกรุ้งกริ้งหลีกไปพวกยากจนอย่างพวกเอ็งนะหรือจะทำให้นางพูดเงินทองของข้าต่างหากที่จะง้างปากนางฝ่ายขุนนางหนุ่มเจ้าสำอางก็สะบัดพัดใส่หน้าคู่แข่งแล้วเย้ยหยันถ้อยคำร้อยกรองอันไพเราะของข้าต่างหากที่จะละลายใจนางแม้แต่นักเลงหัวไม้ร่างยักษ์ยังถมน้ำลายลงพื้นแล้วคำรามเสียงต่ำพวกเอ็งมันพวกดีแต่ปากต้องเจอความดิบเถื่อนดุดันอย่างข้านางถึงจะกรีดร้องออกมาบรรยากาศเริ่มตึงเครียดต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครมีการผลักอกกระแทกไหล่และเขม่นมองหน้ากันอย่างเอาเรื่องแย่งชิงกันเสนอหน้าแทรกคิวหวังจะได้เป็นคนแรกจนเกือบจะวางมวยกันให้วุ่นวายไปหมดหารู้ไม่ว่าประตูรั้วที่เปิดไม่ได้นำพาพวกเขาไปสู่ลาภยศสรรเสริญอย่างที่วาดฝันสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่เบื้องหลังไม่ใช่หญิงงามที่รอการเกี้ยวพาราสีแต่มันคือลานประหารความมั่นใจบททดสอบที่มองไม่เห็นตัวตนที่กำลังรอคอยที่จะขยี้ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของพวกเขาให้แหลกลานจนต้องอับอายขายขี้หน้าจนแทบแทรกแผ่นดินหนีเมื่อการทดสอบเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการความฮึกเหิมที่เคยอัดแน่นอยู่เต็มอกของเหล่าชายหนุ่มก็ค่อยๆถูกบดขยี้ลงทีละคนด้วยสีสันและลีลาที่งัดมาประชันกันสุดชีวิตขุนนางหนุ่มรูปงามแต่งกายด้วยผ้าไหมเนื้อดีราคาแพงระยิบระยับเดินกรีดกรายเข้ามานั่งคุกเข่าเขาเริ่มร่ายบทกลอนทำนองสนอที่แต่งขึ้นใหม่อย่างวิจิตรบรรจงเปรียบเปรยความงามของนางกับดวงจันทร์และหมู่ดาวน้ำเสียงทุ้มลึกสั่นเครือด้วยอารมณ์รักมือไม้ร่ายรำประกอบท่าทางหวังใช้ศิลปะชั้นสูงละลายใจนางให้โอนอ่อนต่อมาเป็นคิวของพ่อค้าวานิชพุงพลุยผู้มั่งคั่งเขาหัวเราะเยาะถ้อยคำเพ้อฝันของขุนนางแล้วดีดนิ้วดังเปาะบ่าวไพร่นับ10 คนขนหีบสมบัติใบมหึมาเข้ามาเทกองตรงหน้าเสียงเหรียญทองคำกระทบกันดังกรุ้งกริ้งสนั่นหวั่นไหวประกายทองส่องวูบวาบจนแสบตาเขาหยิบสร้อยเพชรเส้นโตขึ้นมาแกว่งไปมาตรงหน้าพร่ำพรรณนาถึงชีวิตที่สุขสบายบนกองเงินกองทองหวังใช้กิเลสและความโลภเข้าล่อลวงใจนางแม้แต่ตลกหลวงชื่อดังผู้ที่เพียงแค่ขยับตัวคนก็หากลิ้งยังถูกเชิญตัวมาเขาลงทุนเขียนปากแดงแจ๋เต้นท่าทางพิสดารตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังทำเสียงเลียนแบบสัตว์น้อยใหญ่ทั้งไก่ขันม้าเห่าลิงเจี๊ยกเรียกเสียงจากคนดูรอบข้างจนท้องคัดท้องแข็งเขาพยายามงัดทุกมุกตลกในชีวิตออกมาใช้อย่างสุดความสามารถเหงื่อไหลใครย้อยท่วมตัวเพื่อหวังให้นางหลุดขำเพียงนิดแต่ทว่าปฏิกิริยาของนางรำเพยเปรียบเสมือนกำแพงน้ำแข็งพันปีใบหน้าสวยหวานนั้นเรียบเฉยไม่มีแม้แต่รอยยิ้มมุมปากหรือปฏิกิริยาตอบสนองใดๆนางนั่งนิ่งราวกับรูปปั้นสลักมองทะลุผ่านร่างของพวกเขาไปราวกับพวกเขาเป็นเพียงอากาศธาตุที่ไร้ตัวตนความเงียบของนางกลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจยิ่งกว่าคำด่าทอ
บรรยากาศในห้องโถงเริ่มอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกชายหนุ่มหลายคนทนความละอายต่อสายตาชาวบ้านไม่ไหวต้องรีบเดินคอตกหนีออกไปบางคนเมื่อทำไม่ได้ดังใจก็เปลี่ยนจากความรักเป็นความแค้นชี้หน้าด่าทอนางโดยถ้อยคำหยาบคายว่านางผู้หญิงหญิงยโสผู้คนเริ่มถอดใจและเข็ดขยาดข่าวลือเกี่ยวกับนางรำเพยเปลี่ยนทิศทางจากหญิงงามที่น่าหลงไหลกลายเป็นคำเล่าลือว่านางคือปีศาจไร้หัวใจในขณะที่ความหวังของท่านเศรษฐีริบหรี่จนเกือบจะดับสนิทแสงตะวันกำลังจะลาลับท่านใดนั้นเองชายหนุ่มสภาพมอมแมมคนหนึ่งก็เดินฝ่าฝูงชนเข้ามายืนที่หน้าประตูท่ามกลางเสียงอื้ออึงและสายตาดูแคลนของฝูงชนชายหนุ่มผู้มาใหม่ก้าวเดินฝ่าวงล้อมเข้ามาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าประตูคฤหาสน์อันโออาเขามีนามว่าไน่ทองชายพเนจรผู้มีอาชีพเป็นนักเล่านิทานเลี้ยงชีพรูปลักษณ์ภายนอกของเขานั้นช่างห่างไกลจากคำว่าเศรษฐีหรือขุนนางผู้ดีตีนแดงลิบลับเสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นเพียงผ้าฝ้ายเนื้อหยาบเก่าคร่ำครามีเพียงย่ามใบเก่าสะพายเฉียงไหล่และขลุ่ยไม้ที่เอวเป็นสมบัติคู่กายเพียงชิ้นเดียวที่ติดตัวมาทันทีที่เหล่าทหารยามและชาวบ้านเห็นสภาพมอมแมมของเขาเสียงหัวเราะเยาะหยันก็ดังระงมไปทั่วบ้างก็ตะโกนไล่ส่งด้วยความรังเกียจราวกับเห็นตัวเชื้อโรคเฮ้ยไอ้ขอทานหลีกไปให้พ้นที่นี่ไม่ใช่โรงทานแจกข้าวอย่าสะเอะมาเสนอหน้าเทียบชั้นกับท่านเศรษฐีแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เสียงหัวเราะเหล่านั้นค่อยๆเงียบลงคือแววตาของนายทองดวงตาคู่นั้นไม่ได้มีความเกรงกลัวหรือมีความละอายต่อความยากจนของตนแม้แต่น้อยมันฉายแววเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและลึกล้ำราวกับบ่อน้ำที่มองไม่เห็นก้นเป็นสายตาของผู้ที่ผ่านโลกมาอย่างโชคโชนและมีจุดหมายที่ชัดเจนจนน่าเกรงขามนายทองเดินตรงเข้าไปกราบท่านเศรษฐีอย่างนอบน้อมไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจบารมีแล้วเอ่ยวาจาเจรจาด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวานหนักแน่นท่านเศรษฐีผู้ใจบุญข้าพเจ้ามิได้เดินทางมาเพื่อหวังในทรัพย์สมบัติทองคำของท่านหากข้าพเจ้าทำไม่สำเร็จข้าพเจ้าขอเพียงข้าวสาร1 ถุงเพื่อประทังชีวิตเดินทางต่อไปเท่านั้นแต่หากข้าพเจ้าสามารถทำให้นางรำเพยเอื้อนเอื่อยวาจาได้ข้าพเจ้าไม่ต้องการสมบัติ1/2ตามประกาศข้าพเจ้าขอเพียงโอกาสได้ดูแลนางในฐานะคู่ชีวิตได้ดูแลหัวใจของนางไปจนชั่วลมหายใจสุดท้ายก็พอท่านเศรษฐีได้ฟังวาจาอันแปลกประหลาดนั้นก็ชะงักไปแม้ใจลึกๆจะยังกังขาในตัวชายซอมซ่อผู้นี้แต่เมื่อมองดูความล้มเหลวของคนนับร้อยที่ผ่านมาท่านก็ถอนหายใจยาวๆด้วยความเหนื่อยล้าเอาเถอะจะเป็นขอทานหรือยาจกข้าก็ไม่เกี่ยงแล้วลองดูสักตั้งก็ไม่เสียหายอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดท่านโบกมืออนุญาตแบบขอไปทีเพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วแต่ก่อนที่การทดสอบจะเริ่มขึ้นนายทองกลับยกมือขึ้นห้ามแล้วยื่นข้อเสนอสุดประหลาดที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นต้องเลิกคิ้วด้วยความสงสัยช้าก่อนท่านเศรษฐีข้าพเจ้ามีเงื่อนไขสำคัญที่สุด1 ประการข้าพเจ้าต้องการฉากกั้น1 บานและต้องเป็นฉากที่ทึบนำมากั้นระหว่างข้าพเจ้ากับนางรำเพยในการเล่าเรื่องครั้งนี้ห้ามมิให้นางเห็นหน้าข้าพเจ้าเด็ดขาดจนกว่านางจะเป็นผู้เอ่ยปากออกมาเองบรรยากาศภายในห้องโถงกว้างใหญ่ของเรือนเศรษฐีกลับมาเงียบสงัดลงอีกครั้งเมื่อบ่าวไพร่ได้นำฉากกั้นไม้ไผ่สารเนื้อดีมาวางตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องแบ่งแยกโลกของคน2 คนออกจากกันอย่างชัดเจนตามคำขออันแปลกประหลาดของนายทองนางรำเพยถูกเชิญให้มานั่งลงบนตั่งนุ่มที่หลังฉากกั้นนั้นใบหน้างดงามฉายแววเบื่อหน่ายและอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัดนางลอบถอนหายใจออกมาเบาๆพลางคิดในใจด้วยความรำคาญว่านี่คงเป็นเพียงกลลวงตื้น
หรือลูกไม้เดิมๆของผู้ชายที่หวังจะสร้างความแปลกใหม่เพื่อเรียกร้องความสนใจไม่ต่างอะไรกับพวกปาหี่ที่ผ่านมานางจึงเตรียมใจที่จะปิดหูปิดตาและปิดตายหัวใจไม่รับรู้สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นหลังฉากกั้นนั้นให้ระคายเคืองความรู้สึกที่อีกฝากฝั่งหนึ่งของฉากไม้ไผ่นายทองค่อยๆซุดตัวลงนั่งขัดสมาธิลงบนพื้นไม้ด้วยท่วงท่าสงบเยือกเย็นเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะเอื้อนเอ่ยวาจาเกี้ยวพาราสีหรือพ่นคำหวานเลี่ยนหูเหมือนชายคนอื่นที่นางเคยพบเจอแต่เขากลับค่อยๆหยิบขลุ่ยที่เหน็บเอวออกมาจรดที่ริมฝีปากอย่างแผ่วเบาแล้วเริ่มเป่าลมผ่านรูขลุ่ยขับขานทำนองดนตรีออกมาเสียงขลุ่ยหวีดหวิวเริ่มดังขึ้นกังวานไปทั่วห้องมันไม่ใช่เพลงรักหวานซึ้งที่ชวนฝันแต่มันคือทำนองที่โหยหวนเศร้าส้อยและลึกซึ้งกินใจราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่รอคอยคนรักมานับ 1,000 ปีเป็นเสียงเรียกหาที่ดังข้ามภพข้ามชาติทันทีที่เสียงขลุ่ยแรกสัมผัสโสตประสาทนางรำเพยที่กำลังจะเมินหน้าหนีถึงกับชะงักร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกมนต์สะกดมือเรียวบางที่วางบนตั่งเผลอกำชายผ้าถุงแน่นโดยไม่รู้ตัวความเย็นชาที่เคยเป็นเกราะป้องกันหัวใจเริ่มสั่นคลอนเสียงขลุ่ยนั้นมันช่างคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดราวกับสายลมแห่งการเวลาได้พัดพาเอาความรู้สึกบางอย่างที่นางลืมเลือนไปแล้วให้หวนคืนมาหัวใจที่เคยด้านชาราวกับก้อนหินกลับเริ่มกระตุกวูบวาบและเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงความรู้สึกหวยหาอาวรณ์แล่นพล่านไปทั่วร่างอย่างที่นางเองก็ไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดน้ำตาจึงรื้นขึ้นมาเมื่อเสียงขลุ่ยท่อนสุดท้ายแผ่วจางลงจนเงียบสนิททิ้งไว้เพียงความสะเทือนอารมณ์ในอากาศนายทองก็ค่อยๆวางขลุ่ยลงแล้วเริ่มเปล่งเสียงเล่านิทานด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำนุ่มนวลแต่กังวานก้องไปถึงจิตวิญญาณการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณริมบึงบัวใหญ่ใจกลางป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาลเพียงแค่ประโยคเกริ่นนำประโยคแรกหลุดรอดผ่านฉากกั้นออกมาร่างกายของนางรำเพยหายใจสะดุดกึกความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแล่นปราดเข้าจับขั้วหัวใจอย่างรุนแรงราวกับมีใครล่องหนถือมีดแหลมคมเข้ามากรีดซ้ำรอยแผลเก่าที่นางพยายามลืมเลือนไปชั่วชีวิตให้เปิดอ้าออกอีกครั้งภาพเลือนรางบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในห้วงความคิดพร้อมกับความหนาวเหน็บที่กัดกินหัวใจอย่างที่นางไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนายทองเริ่มร้อยเรียงเรื่องราวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอบอุ่นราวกับกำลังขับขานบทกวีแห่งความสุขเขาพรรณนาถึงภาพของป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์และชีวิตของนกกระจาบผัวเมียคู่หนึ่งที่ครองรักกันปานจะกลืนกินณกิ่งไทรใหญ่ริมบึงบัวอันเงียบสงบทั้งสองช่วยกันคาบกิ่งไม้ใบหญ้ามาสานทออย่างประณีตบรรจงจนกลายเป็นรังรักที่แข็งแรงและอบอุ่นเพื่อใช้เป็นที่ฟูมฟักลูกน้อยตัวแดงๆที่เพิ่งกระเทาะออกจากไข่ทุกเช้าค่ำเสียงร้องเจี๊ยวแจ้วของลูกนกและเสียงกระพือปีกของพ่อแม่ที่คอยป้อนเหยื่อคือดนตรีแห่งความสุขที่ไม่มีวันจางหายการเล่าของนายทองนั้นช่างสมจริงและเห็นภาพชัดเจนราวกับเขาเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆทุกถ้อยคำที่พรั่งพรูออกมาเหมือนมีมนต์สะกดที่มองไม่เห็นส่งผลให้นางรำเพยที่นั่งนิ่งอยู่หลังฉากกั้นไม้ไผ่เริ่มมีอาการแปลกไปเขารู้สึกวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมภาพในจินตนาการเริ่มซ้อนทับกับความทรงจำบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในก้นบึ้งของจิตวิญญาณความผูกพันที่อธิบายไม่ได้ทำให้นางเผลอขยับตัวเข้ามาใกล้ฉากกั้นไม้ไผ่โดยไม่รู้ตัวดวงตาคู่สวยจับจ้องไปที่เงาตะคุ่มของผู้เล่าผ่านร่องไม้ไผ่ด้วยหัวใจที่เต้นรัวแรงราวกับรอคอยที่จะได้ยินประโยคต่อไปด้วยความโหยหาบรรยากาศที่อบอุ่นพลันแปลกเปลี่ยนไปเมื่อน้ำเสียงของนายทองเริ่มสั่นเครือและเจือไปด้วยความตื่นเต้น
เขาเล่าถึงเย็นวันหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของโชคชะตาเมื่อพ่อนกบินโฉบลงไปที่บึงใหญ่เพื่อหาอาหารและน้ำหวานมาฝากลูกเมียแต่อนิจจารสชาติอันหอมหวานและกลิ่นเย้ายวนของเกสรบัวหลวงดอกยักษ์กลับมัวเมาพ่อนกจนลืมเงยหน้ามองดวงอาทิตย์ที่กำลังคล้อยต่ำลงสู่ผืนน้ำทันใดนั้นเองเมื่อแสงสุดท้ายลับขอบฟ้ากลีบดอกบัวที่เคยบานสะพรั่งก็ค่อยๆหุบตัวลงตามธรรมชาติอย่างรวดเร็วพ่อนกที่ยังหลงเพลิดเพลินอยู่ภายในไม่ทันระวังตัวจึงถูกกลีบบัวหนาขังไว้ภายในอย่างสิ้นเชิงโลกทั้งใบพลันมืดมิดลงในพริบตาพ่อนกผู้โชคร้ายพยายามดิ้นรนสุดชีวิตกระพือปีกชนผนังดอกบัวร้องเรียกหาทางออกด้วยความหวาดกลัวมันทำได้เพียงรอคอยแสงตะวันของวันใหม่ด้วยความทรมานใจแต่ทว่าในขณะที่พ่อนกกำลังต่อสู้กับความมืดมิดอันหนาวเหน็บในดอกบัวหารู้ไม่ว่าหายนะที่แท้จริงและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากำลังเกิดขึ้นที่รังรักบนต้นไทรทางฝั่งแม่นกและลูกน้อยที่ชะเง้ยคอเฝ้ารอคอยพ่อกลับบ้านด้วยความเป็นห่วงกำลังเผชิญหน้ากับมัจจุราชสีแดงฉานจากไฟป่าที่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งกำลังคืบคลานเข้ามากลืนกินทุกสรรพสิ่งในความมืดน้ำเสียงของนายทองที่เคยทุ้มต่ำนุ่มนวลบัดนี้กลับเปลี่ยนเป็นรัวเร็วร้อนรนและดุดันขึ้นตามจังหวะของเรื่องราวกับเขากำลังยืนอยู่กลางกองเพลิงนั้นจริงๆไฟป่าในคืนนั้นโหมกระหน่ำลุกลามอย่างรวดเร็วราวกับปีศาจร้ายที่หิวกระหายเปลวเพลิงสีแดงฉานแลบเลียจากโคนต้นไทรใหญ่ไต่ระดับสูงขึ้นไปหากิ่งก้านที่รังนกตั้งอยู่ควันไฟดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบังแสงดาวจนมืดมิดเสียงไม้แตกผสมกับเสียงสัตว์น้อยใหญ่ที่วิ่งหนีตายจ้าละวันนายทองบรรยายภาพความทุกข์ทรมานของแม่นกที่ต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังนางพยายามกางปีกอันบอบบางปกป้องลูกน้อยทั้งหลายจากไอร้อนที่แผดเผาแม้ขนปีกจะเริ่มไหม้เกรียมจะสำลักควันไฟจนแทบขาดใจแต่นางก็ไม่ยอมบินหนีทิ้งลูกไปไหนนางส่งเสียงร้องเรียกหาผัวแก้วด้วยความสิ้นหวังเพียงปาฏิหาริย์ว่าเขาจะกลับมาช่วยทันเวลาแต่อนิจจาความร้อนแรงของไฟนรกนั้นเกินกว่าร่างน้อยๆจะต้านทานไหวในที่สุดเปลวเพลิงก็กลืนกินรังรักนั้นจนสิ้นเสียงร้องของลูกนกเงียบหายไปเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณที่กองรวมกันเป็นเท่าฐานเมื่อราตรีแห่งฝันร้ายผ่านพ้นแสงตะวันยามเช้าสาดส่องกระทบผิวน้ำดอกบัวหลวงดอกใหญ่นั้นก็ค่อยๆคลี่บานออกปลดปล่อยนักโทษผู้บริสุทธิ์ให้เป็นอิสระพ่อนกที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์รีบดีดตัวบินพุ่งทะยานกลับไปยังต้นไทรด้วยหัวใจที่เต้นรัวแรงยิ่งกว่ากลองศึกในใจพร่ำภาวนาขอให้ลูกเมียปลอดภัยหวังจะนำเกสรหวานที่เก็บไว้ในคอไปป้อนเป็นรางวัลปลอบขวัญทว่าภาพที่ปรากฏแก่สายตาเบื้องหน้ากลับทำให้หัวใจของมันแตกสลายกลายเป็นผุยผงต้นไทรใหญ่ที่เคยร่มรื่นรังรักที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเพียงเศษเท่าฐานที่ปลิวไปตามลมณวินาทีนั้นหลังฉากที่เคยเงียบสงบเสียงสะอื้นแผ่วเบาเริ่มดังเล็ดลอดออกมานางรำเพยไม่อาจกักเก็บความรู้สึกได้อีกต่อไปน้ำตาใสไหลพรากมือเรียวสวยจิกบนเบาะรองนั่งจนเล็บแทบหักภาพความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตชาติที่ถูกปิดตายไว้พรั่งพรูออกมาทับซ้อนกับเสียงเล่าของนายทองจนแยกไม่ออกนางรู้สึกถึงความร้อนของไฟรู้สึกถึงความสิ้นหวังและความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกรักไปต่อหน้าต่อตานายทองลดเสียงลงจนเกือบเป็นเสียงกระซิบแต่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจเล่าถึงตอนที่พ่อนกเกาะที่กิ่งไม้ไม่เกรียมกับร่างของแม่นกที่นอนรอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่สภาพร่อแร่เต็มทีพ่อนกโผเข้าไปหาด้วยความรักและเป็นห่วงสุดชีวิตแต่ทว่าวินาทีที่สายตาของทั้งคู่สบกัน
แววตาที่แม่นกมองกลับมานั้นกลับไม่มีร่องรอยของความรักหรือความดีใจแต่มันกลับเต็มไปด้วยแววตาแห่งความอาฆาตแค้นชิงชังและความเกลียดชังที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ดวงตาของสิ่งมีชีวิตหนึ่งจะมีได้นายทองสูดลมหายใจลึกแล้วเริ่มเล่าถึงวินาทีแห่งความแตกหักเมื่อพ่อนกร่อนลงข้างกายเมียรักมันรีบอธิบายความจริงทั้งน้ำตาน้องพี่ไม่ได้ทิ้งเจ้าพี่ถูกกลีบบัวหุบขังไว้ตลอดคืนพี่พยายามดิ้นรนออกมาหาเจ้าแล้วแต่พี่ทำไม่ได้พ่อนกพยายามจะเอาหัวที่ถลอกปอกเปิกไปซบที่อกเมียเพื่อขอความเห็นใจหวังให้นางรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ตนได้รับมาเช่นกันแต่ทว่าแม่นกกลับเบือนหน้าหนีด้วยความรังเกียจนางได้กลิ่นหอมของเกสรบัวที่ติดมากับขนของผัวยิ่งตอกย้ำความเข้าใจผิดนางตวาดกลับเสียงแข็งหยุดพล่ามคำแก้ตัวเดี๋ยวนี้เจ้าบอกว่าถูกขังแต่กลิ่นกายเจ้ากลับหอมฟุ้งเจ้าไปเสพสุขมาแล้วยังจะมาปั้นน้ำเป็นตัวโกหกหน้าตายอีกหรือลูกเราตายไปแล้วเพราะความมัวเมาของเจ้าแท้ๆทันใดนั้นสายลมกระโชกแรงก็พัดหวนกลับมาปลุกเท่าฐานเบื้องล่างให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งเปลวเพลิงสีส้มแดงพวยพุ่งขึ้นเมื่อแม่นกเห็นกองไฟและมองหน้าผัวที่นางเชื่อว่ากำลังโกหกความศรัทธาในรักก็พังทลายลงนางตะเบงเสียงกรีดร้องเป็นคำสาบานเลือดที่สั่นสะเทือนฟ้าดินชายใดในโลกล้วนไร้สัจจะปากหวานก้นเปรี้ยวเชื่อถือไม่ได้ขนาดความตายอยู่ตรงหน้าเจ้ายังกล้าเอ่ยวาจามดเท็จเพื่อเอาตัวรอดหากชาติหน้ามีจริงขอให้ข้าเกิดเป็นหญิงที่อย่าได้พูดจาพาทีกับชายคนใดอีกเลยแม้เพียงครึ่งคำก็ขออย่าได้หลุดจากปากให้ความเงียบงันเป็นกำแพงกั้นคำลวงโลกของพวกเจ้าตลอดไปสิ้นคำอธิษฐานนางตัดสินใจเด็ดขาดทิ้งตัวดิ่งลงสู่กองเพลิงที่กำลังโหมกระหน่ำยอมตายไปพร้อมกับความจริงที่นางเชื่อดีกว่าต้องทนฟังคำโกหกของชายทรยศพ่อนกกระจาบหัวใจแหลกสลายเมื่อความจริงของตนไม่มีค่าเท่ากับอคติมันตะโกนก้องปานจะขาดใจหากเจ้าไม่เชื่อพี่ขอใช้ชีวิตพี่พิสูจน์พ่อนกตั้งจิตอธิษฐานตามไปอย่างแน่วแน่หากชาติหน้ามีจริงขอให้พี่ได้เกิดไปติดตามเจ้าและขอเป็นชายเพียงคนเดียวในโลกที่ทำให้เจ้าพูดด้วยเพื่อพิสูจน์รักแท้และสัจจะวาจาที่พี่มีต่อเจ้าตลอดไปทันทีที่สิ้นคำพ่อนกก็หุบปีกทิ้งตัวดิ่งพระสุธาร่วงหล่นสู่กองเพลิงเดียวกันผสานวิญญาณรักและความเข้าใจผิดให้มอดไหม้ไปพร้อมกันเมื่อเรื่องเล่าจบลงภายในห้องโถงเรือนเศรษฐีตกอยู่ในความเงียบงันชนิดที่ว่าเข็มตกก็ได้ยินบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าบ่าวไพร่หญิงหลายคนยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำตาด้วยความสงสารจับใจแม้แต่ท่านเศรษฐีเองก็นั่งนิ่งงันลำคอตีบตันด้วยความสะเทือนใจทุกสายตาจับจ้องไปที่ฉากกั้นในวินาทีที่ทุกคนกำลังดำดิ่งสู่ห้วงอารมณ์ซึ้งกินใจจู่ๆบรรยากาศก็พลิกผันไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือนายทองผู้เล่าเรื่องได้เปลี่ยนน้ำเสียงของเขาจากความโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์กลายเป็นน้ำเสียงที่แข็งกระด้างและเต็มไปด้วยความดูถูกดูแคลนดังทะลุฉากกั้นออกมาจนทุกคนสะดุ้งสุดตัวกลางความเงียบสงัดที่ยังคงกรุ่นไปด้วยความเศร้าส้อยจู่ๆในทองก็หัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูขัดหูและเสียดแทงความรู้สึกยิ่งนักเขาเอ่ยสรุปนิทานด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากความอบอุ่นอ่อนโยนกลายเป็นความแข็งกระด้างแต่น่าสมเพชท่านเศรษฐีเอ๋ยช่างน่าสมเพชแม่นกตัวนั้นยิ่งนักในทองเริ่มสาดโคลนใส่อดีตของแม่นกอย่างไม่ใยดีผัวของนางอุตส่าห์ดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากดอกบัวมรณะ
กลับมาถึงรังก็แทบขาดใจที่เห็นลูกน้อยตายหัวใจเขาแหลกสลายไปแล้วครึ่งดวงแต่แทนที่เมียรักถามไถ่หาความจริงสักคำนางกลับเลือกที่จะลงโทษเขาซ้ำเติมด้วยความตายนางด่วนตัดสินด้วยโทสะปิดหูไม่ฟังคำแก้ตัวแล้วชิงฆ่าตัวตายหนีปัญหาเขาต้องยืนดูเมียตายต่อหน้าต่อตาโดยไม่มีโอกาสได้อธิบายความจริงแม้แต่คำเดียวต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความรู้สึกผิดเพียงลำพังวาจาของนายทองเปรียบเสมือนแส้ที่ฟาดลงกลางใจคนฟังเขาเน้นย้ำทุกถ้อยคำราวกับจะจงใจยั่วยุคนหลังฉากหญิงที่มีความคิดตื้นเขินบูชาทิฐิเหนือความรักและขังความจริงไว้ด้วยความเงียบเช่นนี้หญิงที่โง่เขลาเบาปัญญาเช่นนี้ช่างเป็นความตายที่ไร้ค่าและไม่น่าสงสารเลยแม้แต่น้อยทันทีที่คำว่าโง่เขลาและเห็นแก่ตัวพุ่งทะลุผ่านฉากกั้นเข้าไปกระแทกโสตประสาทของนางรำเพยร่างกายของนางก็สั่นสะท้านไปด้วยแรงโกรธที่ปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟระเบิดความอดทนอดกลั้นที่นางเพียรรักษามาตลอดชีวิตขาดผึงลงในวินาทีนั้นเส้นสติสัมปชัญญะขาดสะบั้นลงด้วยแรงทิฐิมานะและวิญญาณเดิมที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยคำดูถูกเหยียดหยามลืมความตั้งใจที่จะปิดวาจาลืมแม้กระทั่งกิริยาของกุลสตรีที่พึงมีเลือดในกายสูบฉีดพล่านขึ้นหน้าจนแดงก่ำมือเรียวสวยกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อเสียงฉีกกระชากดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเรือนฉากที่แข็งแรงถูกมือเรียวบางแต่ทรงพลังด้วยโทสะกระชากจนขาดกระจุยกระจายเปิดออกเป็นช่องกว้างท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของบ่าวไพร่และท่านเศรษฐีที่อ้าปากค้างร่างของนางรำเพยพุ่งตัวออกมาเผชิญหน้ากับชายนักเล่านิทานปากกล้าอย่างไม่เกรงกลัวดวงตาของนางวาวโรจน์ดั่งไฟบรรลัยกันริมฝีปากที่ปิดสนิทมาเนินนานเผยออกพร้อมกับเสียงกรีดร้องกำลังจะระเบิดออกมาใส่หน้าชายผู้นั้นเสียงตะโกนของนางรำเพยดังกึกก้องกำปนาตสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วเรือนหยุดพล่ามเดี๋ยวนี้นะเจ้าจะไปรู้อะไรนางก้าวออกมาจากฉากกั้นทั้งน้ำตาความเจ็บปวดในอดีตทะลักออกมาดังเขื่อนแตกแม่นกตัวนั้นไม่ได้โง่เขลานางรอคอยด้วยความหวังจนวินาทีสุดท้ายต่างหากนางยอมเอาตัวบังลูกน้อยจนขนปีกไม่เกรียมติดหนังความทรมานที่ถูกไฟคลอกทั้งเป็นมันเจ็บปวดเพียงใดเจ้าไม่มีวันเข้าใจนางไม่ได้ตายเพราะความแคบในใจแต่นางตรอมใจตายเพราะคิดว่าผัวทิ้งนางไปแล้วจริงๆนายทองยืนนิ่งฟังคำระบายนั้นด้วยแววตาสั่นไหวก่อนจะสวนกลับด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดไม่แพ้กันแล้วเจ้าล่ะแม่นางเจ้ามั่นใจได้อย่างไรว่าผัวทิ้งนางเจ้าเคยเห็นบาดแผลของมันไหมเจ้านกตัวผู้นั้นเอาหัวชนผนังดอกบัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเลือดอาบหน้าปีกของมันฉีกขาดเพราะพยายามตีฝ่าความมืดออกมาหานางมันไม่ได้ทรยศแต่มันถูกขังและกลับมาช่วยนางไม่ทันสิ้นเสียงของนายทองนางรำเพยชะงักกึกความโกรธเกรี้ยวเริ่มเจือปนด้วยความสงสัยนางจ้องหน้าชายหนุ่มแปลกหน้าเขม็งเจ้าพูดเรื่องหัวที่อาบเลือดกับปีกที่ฉีกขาดได้อย่างไรเรื่องในดอกบัวที่ปิดตายไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นั้นนอกจากตัวพ่อนกเองนายทองค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาหาช้าๆมั่นคงแล้วเจ้าล่ะเจ้ารู้ลึกซึ้งถึงความร้อนที่ไหม้ขนปีกและความรู้สึกก่อนตายของแม่นกได้อย่างไรหากเจ้าไม่ใช่วินาทีนั้นทั้งสองสบตากันนิ่งงันบรรยากาศรอบตัวพลันหมุนราวกับการเวลาถูกบิดเบือนในแววตาของนายทองนางรำเพยไม่ได้เห็นเพียงเงาของตนเองแต่กลับเห็นภาพซ้อนทับเลือนรางของพ่อนกกระจาบที่มีรอยเลือดเปรอะเปื้อนที่หัวและในดวงตาของนางรำเพยนายทองก็มองเห็นภาพจิตวิญญาณของแม่นกกระจาบที่ขนปีกไม่เกรียมร้องไห้ด้วยความโหยหาภาพนั้นชัดเจนจนหัวใจทั้งสองดวงกระตุกวูบความทรงจำทุกอย่างเชื่อมต่อกันสมบูรณ์นางรำเพยสุดหวบลงปากคอสั่นเครือพี่เองหรือเรื่องในดอกบัวเป็นเรื่องจริงหรือจ๊ะ
นายทองรีบโผเข้าไปประคองร่างนางไว้น้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบแก้มจริงจักพี่ขอโทษที่ชาตินั้นพี่กลับไปไม่ทันและขอโทษที่ชาตินี้พี่ต้องแกล้งยั่วยุให้เจ้าเจ็บปวดเพื่อให้เจ้าคายความทุกข์นั้นออกมาท่านเศรษฐีและบ่าวไพร่ต่างยืนตะลึงในปาฏิหาริย์แห่งรักข้ามภพนางรำเพยโผเข้ากอดชายรักแน่นร้องไห้โฮออกมาด้วยความโล่งใจปลดเปลื้องความเคืองที่แบกไว้ข้ามภพข้ามชาติจนหมดสิ้นนับตั้งแต่วินาทีนั้นเหลือเพียงนางรำเพยหญิงสาวเปี่ยมสุขทว่าเสียงหวานที่สุดแล้วรอยยิ้มที่งดงามที่สุดของนางจะมีไว้เล่านิทานแห่งรักคู่กับชายหนุ่มคนที่เป็นดวงใจของนางเพียงผู้เดียวตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทิฏฐิและความโกรธคือกำแพงที่หนาที่สุดที่ขังเราไว้การเปิดใจรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันคือหนทางเดียวที่จะรักษาความรักให้ยั่งยืนขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ